สวัสดีค่ะคลิปนี้จะเป็นการถักแครอทนะคะความยาว 5.5 เซนติเมตรนะคะสำหรับตกแต่งกิ๊บติดผมหรือใช้ตามต้องการนะคะอุปกรณ์ในการใช้งานก็คือไหมพรม4 พายแล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ 5/0 นะคะคล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะเกี่ยวเข้ามา1 ครั้งค่ะเราจะขึ้นโซ่2 โซ่นะคะ1 2นะคะแล้วเราจะถักงานย้อนกลับมานะคะในหลักที่2นะคะในโซ่ที่2นะคะถัก V ลงในโซ่ที่2หรือถัก X 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะนับ1นะคะตามอีก1 ครั้งนะคะในหลักเดียวกันนะคะ2นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะทุกแถวให้ขึ้นโซ่1นะคะโซ่1พลิกกลับถักแถวที่2นะคะแถวนี้ให้ถักใน2 ช่องนี้นะคะ1 2นะคะถัก X ลงในช่องแรกนะคะถัก V ลงในช่องที่2นะคะ1 ครั้งอีกครั้งหนึ่งทำในที่เดิมนะคะ2นะคะก็ทั้งหมดก็จะได้3 หลักนะคะโซ่1เตรียมถักแถวที่3นะคะพลิกกลับแถวนี้นะคะเราจะทำ1 2 3ช่องนี้นะคะถัก 2x และก็ V นะคะ x ที่1ครั้งที่2ช่องสุดท้ายทำ V นะคะเมื่อจบแล้วจะได้4 หลักนะคะสำหรับแถวที่3ครั้งที่1นะคะครั้งที่2ทำในหลักเดิมโซ่1นะคะเพื่อที่จะถักแถวที่4พลิกกลับนะคะถัก 3x นะคะและ V นะคะ1 2 3หลักสุดท้ายถัก V นะคะ1ทำที่เดิม2นะคะจะได้แบบนี้นะคะโซ่1เตรียมถักแถวที่5พลิกกลับแถวที่5ทำ 4x V นะคะ1 2 3 4และ V ในหลักสุดท้ายนะคะทำที่เดียวกันอีกครั้งหนึ่งแถวนี้จบแล้วจะได้6 หลักนะคะโซ่1ทำแถวที่6นะคะพลิกกลับแถวนี้เราจะทำ 5x และ V นะคะในหลักที่1ทำ 1x นะคะหลักที่2 3 4 5 V ในหลักสุดท้ายนะคะโซ่1พลิกกลับถักแถวที่7นะคะเราจะเพิ่มความใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามที่เราต้องการนะคะ
แถวนี้ทำ 6x และ v นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะหลักสุดท้าย v ครั้งที่1ครั้งที่2จะแบบนี้นะคะโซ่1พลิกกลับถักแถวที่8แถวที่8ทำ 7x และก็ v นะคะ1 2 3 4 5 6 7และหลักสุดท้ายทำ v นะคะครั้งที่2ลงที่เดิมก็จะได้แบบนี้นะคะทั้งหมดจะได้9หลักนะคะต่อมาเราจะหยุดขยายแล้วนะคะเราจะถักอีก4แถวก็แถวละ9หลักนะคะ 9x นะคะความสูงแล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะเราจะทำแค่4แถว2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแล้วก็พลิกกลับไปกลับมาทำ4แถว9หลักนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะต่อมาเราจะลดหลักนะคะโซ่1พลิกกลับแถวที่13นะคะเราจะทำ A นะคะหรือ2หลักรวบพร้อมกันให้เหลือหลักเดียวนะคะจะมี3ห่วงรวบหมดนะคะจะกลายเป็น1หลักนะคะจะลดเหลือ1หลักแล้วก็ถักไป 5x นะคะ1 2 3 4 5แล้วจะเห็นว่าเหลือ2หลักเราจะรวบถัก A เข้าด้วยกันนะคะ2หลักนะคะแทงลงไปในหลักแรกอย่าเพิ่งรวบจับไว้ก่อนแล้วก็แทงไปอีกหลักหนึ่งจะมี3ห่วงแล้วก็รวบหมดให้เหลือ1ห่วงนะคะแบบนี้นะคะจะเริ่มโค้งเข้านะคะโซ่1พลิกกลับนะคะแถวที่14เราจะลดหลักอีกนะคะถัก A ใน2หลักแรก1หลักจับไว้ก่อนแล้วก็หลักที่2เกี่ยวเข้ามาแล้วก็ลอดผ่านห่วง3ห่วงนะคะได้ 1A นะคะต่อไปถัก 3x นะคะ1 2 3นะคะต่อไปจะลด2หลักสุดท้ายให้เป็น A นะคะหลักที่1จับไว้ก่อนสอดไปหลักที่2เกี่ยวเข้ามามี3ห่วงแล้วก็รวบหมดนะคะก็จะเหลือ5หลักนะคะสำหรับแถวนี้นะคะโซ่1พลิกกลับถักแถวที่15นะคะ2หลักแรกก็ทำ A นะคะหลักที่1หลักที่2แล้วก็รวบนะคะ1นะคะถัก 1x แล้วก็ถัก A นะคะ
แถวนี้จบแล้วเขาจะเหลือแค่3หลักนะคะครั้งที่1ครั้งที่2อย่าเพิ่งรวบนะคะเรารวบ3ห่วงพร้อมกันนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักx รอบชิ้นงานโดยแต่ละมุมให้ถัก2ครั้งนะคะมุมแรกให้ถัก x 2ครั้งหรือถัก v นะคะนอกนั้นถัก x ธรรมดามันจะมี3มุมด้วยกันนะคะ2ครั้งแล้วก็ถัก x ไปเรื่อยๆนะคะถักไปให้ถึงมุมนะคะอันนี้เหลืออีก1หลักนะคะเราก็จะถัก x ไปปกตินะคะแล้วพอถึงตรงแหลมๆจะเป็นมุมเราก็ถักไป 2x นะคะใครจะถัก3ก็ได้แล้วแต่นะคะ1ครั้ง2ครั้งนะคะถ้าเราไม่ทำ2หรือ3ครั้งเนี่ยมุมเขาก็จะงอเข้ามานะคะเขาจะไม่ตรงนะคะก็ถัก x ไปรอบเลยนะคะพอถึงมุมก็ถัก2ครั้งนะคะค่ะก็ถักไปให้ถึงมุมนะคะพอใกล้จะถึงมุมนะคะตรงนี้ของเราเหลือหลักหนึ่งแล้วก็จะถัก x ไป1ครั้งพอถึงมุมก็ถัก2ครั้งนะคะสำหรับมุมให้เหมือนกับช่องแรกนะคะเราถัก2ครั้งในช่องแรกนะคะสุดท้ายก็ต้องถัก2นะคะ1 2แล้วก็ถักปิดด้วย C นะคะเกี่ยวผ่านในเข็มตัดใหม่แล้วก็ซ่อนปลายให้เรียบร้อยนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำขั้วหรือใบข้างบนเขานะคะใช้สีเขียวนะคะเราจะถัก3แฉกนะคะคล้องไหมแบบนี้นะคะผูกให้เงื่อนเขารูดได้นะคะรูดได้แบบนี้นะคะจากนั้นถอดเข็มออกแล้วก็ใส่ไปในช่องตรงกลางของแครอทนะคะพับครึ่งนะคะแล้วก็แทงเข็มลงไปตรงกลางนะคะเกี่ยวห่วงสีเขียวเข้ามาค่ะแล้วก็ถักโซ่3นะคะ1 2 3ทำ F ในที่เดิมนะคะเราจะถักหลักเดียวกันหมดเลย3กลีบนะคะปลดทีละ2เหลือ2แล้วรวบปิดกลีบแรกด้วยโซ่3 1 2 3ถัก C ที่จุดเดิมนะคะเกี่ยวผ่านในเข็มกลีบที่2โซ่3 1F ลงที่เดิมปิดกลีบที่2ด้วยโซ่3ถัก C ลงที่เดิมกลีบที่3เริ่มโซ่3 1F ลงที่เดิมปลดทีละ2นะคะ2ห่วงเหลือ2ห่วงในเข็มแล้วก็เกี่ยวผ่านทั้งหมด
ปิดกลีบที่3ด้วยโซ่3นำไปถัก4กับจุดเดิมนะคะโซ่1กันหลุดนะคะแล้วก็ดึงออกมายาวๆแล้วก็ตัดไหมซ่อนปลายให้เรียบร้อยนะคะค่ะเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆสนใจก็ลองทำกันดูนะคะกิ๊บที่ขนาดที่เราถักนี่ก็จะเป็น 5.5 เซนนะคะความสูงสามารถเพิ่มได้ตามต้องการนะคะค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำกันได้นะคะรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ